สวัสดีครับ Okay, remember we're studying the book of James. ก็จำได้ไหมครับว่าเรากำลังศึกษาพระคำยากอบกันอยู่นะครับ Okay, so we've been talking about walking the talk. เรากำลังพูดถึงเรื่องการพูดและทำด้วยนะครับ Have any of you guys ever experienced false advertising? ใครเคยเจอโฆษณาที่มันหลอกเราไหมครับ Like you're in the mall and there's some dress that you really love. อย่างเช่นเราไปเดินช้อปปิ้งใช่ไหมครับแล้วก็เจอชุดตัวหนึ่งน่ารักมากเลย Some tie that you have your eye on. หรือไม่ก็ได้ไทยเส้นหนึ่งที่มันแหมหล่อจริงๆเลย And they have the sale price. แล้วก็มีป้ายลดราคาอยู่นะฮะ Or the store, it says 70% off or lower. แล้วก็ในป้ายตรงหน้าร้านเลยนะบอกว่าร้านเนี่ยลด 70% Or it says some item. แต่ว่ามีเล็กๆบอกว่าบางชิ้น But every item you look at, there's no sale. แต่ชิ้นที่เราต้องการเนี่ยมันไม่ลดสักชิ้นเลยนะ Or you found the item and it had the one price, but you get to the cashier and it doesn't ring up. แล้วหรือว่าเป็นบางชิ้นใช่ไหมครับที่เป็นราคาหนึ่งแต่พอไปคิดที่แคชเชียร์ปุ๊บเขาแปะป้ายผิดราคา You ever have this experience? ใครเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกันไหมครับ Yeah, and I like in America you can usually like the customer is always right. คือที่อเมริกานะครับเรามีวัฒนธรรมที่ลูกค้าถูกเสมอนะครับ So if the store have the wrong price tag, they still have to give you this price. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดร้านใดก็ตามที่แปะราคาผิดนะครับความผิดต้องตกที่ร้านนะครับ Because it's their fault, it's their error, and they have to like it's the law. They have to go by this เป็น price. กฎหมายนะครับที่ต้องขายตามราคาที่แปะนะ But here, it's whatever the register says, man. แต่ถ้าที่เป็นที่นี่ก็ตามที่ราคาจริงนะฮะ And sometimes I'm like, man, that's false advertising. ก็สำหรับผมนะนี่เป็นเรียกว่าโฆษณาหลอกลวงนะครับผม Like you are tricking us. หลอกเรานะ It says one price, but you charge me a different มัน one. บอกราคานี้แต่ว่าคิดอีกราคาหนึงได้ไง So this idea we've been applying to the Christian walk. ผมคิดว่านำไอเดียนี้มาปรับกับการดำเนินชีวิตคริสเตียน If we tell people that we are Christians, เราบอกคนว่าเราเป็นคริสเตียน we tell people that we are worshiping God, เราบอกคนว่าเรานมัสการพระเจ้า we tell people that we have been made new creation in Christ, เราบอกคนว่าเราถูกสร้างใหม่แล้วในพระเยซู but then we live a different way, แต่การดำเนินชีวิตของเราก็อีกทางหนึ่งเลย then we are a false advertisement. เราก็เป็นนักโฆษณาหลอกลวงเหมือนกันนะครับผม And so the book of James, he's addressing this issue. ฉะนั้นพระคำยากอบนะครับได้ท้าทายแล้วก็พูดถึงประเด็นนี้นะครับ He's saying we want to be who we say we are. คือเราอยากจะเป็นคนนั้นที่เราบอกว่าคนนั้นที่เราเป็น We don't want to give somebody the impression that we're a Christian and not actually be one. เราไม่อยากจะสร้างความประทับใจหลอกๆให้ใครบางคน So it's been a while since we met. ก็เป็นสักระยะหนึ่งแล้วนะครับที่เราครั้งสุดท้ายจะได้พบกันนะฮะ So to recap, James has told us to be joyful in suffering. เพื่อที่จะทบทวนนะครับยากอบก็แนะนำได้สอนเราว่าให้เรามีความชื่นชมยินดีในท่ามกลางความทุกข์ Depend on God and not on ourselves. คือเราเนี่ยพึ่งพาพระเจ้าไม่ใช่พึ่งพาตัวเอง He said to be quick to hear and slow to speak and slow to anger. บอกว่าให้เราไวในการฟังช้าในการพูดแล้วก็ช้าในการโกรธ He said to be doers of the word and not just ให้ hearers. เราเป็นผู้ที่จะทำตามพระวจนะไม่ใช่เป็นผู้ฟังเท่านั้น And he said to care the most about the helpless and the vulnerable people among แล้วก็ us. ให้เราอุทิศชีวิตของเราเพื่อช่วยเหลือคนที่อ่อนแออ่อนกำลังกว่าเรา And so I think all of us, we enjoy looking at this book. แล้วผมคิดว่าเราส่วนมากนะก็มีความสุขดีในการศึกษาพระคำตอนนี้เนาะ And I think we can relate to a lot of what James is แล้ว talking เราก็ about. สามารถที่จะยึดโยงกับสิ่งต่างๆที่ยากอบพยายามจะสอนเราได้อย่างหนึ่ง I think all of us have had dinner conversations or conversations with friends about one of these issues. ผมคิดว่าถ้าเกิดเคยรับประทานอาหารกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยนะก็คงจะเคยมีการพูดถึงบางประเด็นเหล่านี้ที่อยู่ในพระคำยากอบ I don't think any of us can look at all of that stuff and say,
I mastered all of these คง things. ไม่มีใครที่สามารถพูดได้ว่าโอ้โหทุกเรื่องที่พูดมาเนี่ยเหมือนฉันเป๊ะหมดทุกอย่างเลย So the most practical book in the Bible, the book of James, ฉะนั้นพระคำยากอบเนี่ยซึ่งเป็นพระคำเชิงปฏิบัติที่สุดเล่มหนึ่งของพระคัมภีร์ I think it's probably been very applicable to all of us. ก็น่าจะสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราส่วนตัวได้ทุกคนเลย And that's going to continue today, but maybe not how you would expect. แล้วก็วันนี้ก็คงจะเป็นในลักษณะคล้ายๆเดิมแต่คงจะเป็นในหักมุมในมุมที่พวกคุณยังคิดไม่ถึง Because we're going to be in chapter 2 today เพราะเรากำลังจะเข้าไปสู่บทที่2แล้วนะครับ and move through the first 13 verses. แล้วก็วันนี้จะดู13ข้อแรก And the issue that James is going to bring up today, you're probably going to think, I don't know anything about that. แล้วก็ประเด็นที่ยากอบกำลังจะพูดกับเราในวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่เมื่อเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเนี่ยมันไม่เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับฉันแน่นอน You're probably going to think that's not a struggle that I have in my life. คุณคงจะคิดว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ฉันไม่ต้องต่อสู้เลยในชีวิต So what's he going to talk about? แล้วยากอบจะพูดถึงเรื่องอะไรครับ Favoritism. ความละเมียดนะครับ So if I say that word, you're like, yeah, I don't do that, right? พอพูดคำว่าความลำเอียงพี่น้องก็ทุกคนบอกฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะ In all my years being a pastor and just as a friend to other Christians, ก็ในตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ผมได้ทำหน้าที่เป็นศิษย์พิบาลนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นเพื่อนคริสเตียนด้วย I've never had somebody come up to me and say, hey Matt, can you have lunch with me? I really need to talk to you about something. คือผมยังไม่เคยนะมีคนที่จะมาหาผมนะบอกว่าแม่ขอไปกินข้าวด้วยได้ไหมมีเรื่องอยากจะคุยด้วย And then meet them and they're like, hey man, I'm really struggling with favoritism. แล้วก็เขาก็มาบอกผมตอนพบกันนะบอกแม่ทำไงดีเนี่ยผมมีปัญหามากเลยผมเป็นคนขี้ลำเอียงเหลือเกิน Like chances are none of us have had these conversations. คือคงไม่มีใครนะมาปรึกษาหรือถือเป็นประเด็นเรื่องใหญ่ว่าเราเป็นคนขี้ลำเอียงใช่ไหม Like you might have a friend that say, I'm struggling with some guilt or some sin. คือบางคนอาจจะมีเพื่อนที่มีปัญหาเรื่องความเครียดใช่ไหมฮะความรู้สึกผิดหรือความบาปบางอย่าง Addiction. หรือความเสพติดบางอย่างใช่ไหม Can you help me with my relationship หรือ problem? มาปรึกษาเรื่องปัญหาความสัมพันธ์ใช่ไหมครับ But nobody's like, hey man, I play favorites all the time. Can you help me get through this? แต่ไม่ค่อยมีใครมาปรึกษานะบอกว่าเนี่ยฉันเป็นคนที่ขี้ลำเอียงมากเลยช่วยฉันหน่อยสิ But here's what happened to me as I studied this text. แต่เมื่อผมได้ศึกษาพระคำตอนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ It dawns on me that I play favorites, that I do favoritism. สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมได้มาพบว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนลำเอียง And I think as we move through this, you're going to realize the same thing is true about you. แล้วผมคิดว่าเมื่อเราศึกษาไปด้วยกันเนี่ยเราก็คงจะยอมรับเห็นตรงกันว่าเราทุกคนก็ลำเอียงเหมือนกัน You don't think that this is something you struggle with, but maybe it is. เราอาจจะคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับตัวของเราใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆมันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับเราก็ได้ Because the moment that we assign value to people, เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มตีคุณค่าของคนแต่ละคนขึ้นมา the moment that we put people into categories and label people, เมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มแบ่งคนเป็นหมวดหมู่แล้วก็เริ่มจัดระเบียบว่าคนนี้อยู่กลุ่มนี้อยู่กลุ่มนี้กลุ่มนี้เนี่ย and we treat this person different than that person based on what category we put them into, แล้วก็เริ่มปฏิบัติต่อแต่ละคนในแต่ละกลุ่มที่เราจัดขึ้นมาเองเนี่ยแตกต่างกันเนี่ย the moment we decide his opinion matters, but I don't really care about hers, เมื่อเราคิดว่าความเห็นของคนหนึ่งมีคุณค่าแต่ความเห็นของอีกคนหนึ่งไม่มีคุณค่าเนี่ย then we're doing favoritism. นั่นแหละครับคือความลำเอียง All right, so let's let James and not me teach through ฉะ this. นั้นให้อาจารย์ยากอบนะครับมาสอนเราแทนจะเป็นตัวผม So นะครับ let's read verse 1. อ่านข้อที่1นะครับบอกดูก่อนพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าด้วยเหตุที่ท่านมีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งพระสิรินั้นจงอย่าลำเอียง So he just says very simply, show no partiality. เห็นไหมครับยากอบพูดตรงๆเลยนะครับว่าอย่าลำเอียง We came to the kingdom of God the same way. เพราะว่าเราทั้งหลายมาสู่อาณาจักรของพระเจ้าก็มาทางเดียวกัน We came at the foot of the cross. เรามาที่ไม้กางเขน He died for us regardless of how great
a sinner we were. พระองค์ได้สิ้นพระชนเพื่อเราไม่ว่าเราจะบาปใหญ่ขนาดไหนก็ตาม Our status didn't matter. สถานะของเราไม่เกี่ยว Nothing mattered. Like nothing that we did or didn't do made God love us and die for us. คือเราไม่เกี่ยวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราได้ทำหรือสิ่งที่เราไม่ได้ทำเนี่ยสิ่งเหล่านั้นต่างๆเนี่ยไม่ได้ทำให้พระเจ้ารักเรานะครับ So just as God did not treat us differerently based on something that was happening in our life versus their life. ฉะนั้นนะครับฉันใดก็ดีนะครับฉันยังพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ถือการกระทำของเรามามีผลกระทบต่อความรักที่พระองค์ให้กับเรา James says we should treat all people equally. เราก็ควรจะทำกับคนอื่นแบบเดียวกันนั่นแหละนะครับ That we should not play favorites. เราไม่ควรจะลำเอียงนะครับ And again, when James wrote to them, they might be wondering, in what ways do we do that? แล้วเมื่อยากอบได้เขียนข้อนี้ขึ้นมาเลยนะครับผู้อ่านยุคแรกก็คงจะคิดสงสัยเลยว่าแล้วฉันไปลำเอียงตอนไหนนะ Just as you're wondering right now, like how might I be doing that? มีใครกำลังสงสัยตอนนี้เลยไหมครับว่าฉันไปลำเอียงตอนไหนนะ And so in verse 2 to 4, he gives them an example. ฉะนั้นในข้อที่2ถึงข้อที่4นะครับยากอบได้พูดถึงตัวอย่างนะครับว่าลำเอียงที่ว่านี้ยังไงเพราะว่าถ้ามีคนหนึ่งสวมแหวนทองคำและแต่งตัวดีเข้ามาในที่ประชุมของท่านและมีคนจนคนหนึ่งแต่งตัวซอมซ้อเข้ามาด้วยและท่านสนใจคนที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าอย่างดีและกล่าวโอภาปราศัยกับเขาว่าเชิญท่านนั่งที่นี่เถิดในขณะเดียวกันท่านก็พูดกับคนจนนั้นว่าแกจงยืนอยู่ตรงที่นั่นหรือจงนั่งแทบเท้าของเราเถิดท่านมิแบ่งชั้นวรรณะและวินิจฉัยด้วยใจชั่วหรือ So years ago, I had a chance to go to Hawaii. ไม่กี่ปีที่ผ่านมาผมมีโอกาสไปฮาวายนะครับ Yeah, I had some great college friends, and one of them had a mom that worked for an airline. ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับเป็นเพื่อนมหาลัยนะฮะแล้วก็แม่ของเขาทำงานสายการบินนะฮะ And she said, you can have a round trip flight for 10,000 baht. ก็ได้ค่าตั๋วเนี่ยไปกลับเลยนะฮะ10,000 เดียว Like that's incredible. Okay, sign me up. ก็บอกเยี่ยมเลยนะฮะงั้นก็จองเลยนะฮะ But the catch was that it had to be standby. แต่ว่ามันมีเงื่อนไขก็คือว่ามันต้องเป็นตั๋ว standby. And so I get there with like 8 friends, and then they tell us, well, there's only one person that can get on this flight. ก็เพื่อนไปกันเลยนะ8 คนนะฮะไปรอนะปรากฏว่าสายการบินบอกว่าไปได้คนเดียว Well, I was kind of a late bloomer, so I was older in college, like 2 years older than all of my friends. ซึ่งผมเนี่ยนะเป็นคล้ายๆหัวหน้าแก๊งของนี้นะก็อายุมากกว่าคนอื่นเขา2 ปีนะฮะ So they're all 18 and 19, and I'm like 22. ก็ทุกคนก็18 19แล้วผมก็22นะฮะ They're afraid to take this flight all the way to Hawaii, because Hawaii is kind of like a foreign country. แล้วก็คือทุกคนเนี่ยก็กลัวไม่กล้าบินไปฮาวายเพราะว่าแม้กระทั่งที่ประเทศอเมริกานะฮาวายเป็นเหมือนแบบเป็นอีกประเทศหนึ่งเลยนะฮะ So I'm like, yeah, I'll go. I'm not afraid. ผมก็เลยบอกว่าผมไม่กลัวนะผมไปดีกว่า So they had to wait the next day, and I said, no, I'm going on this flight. I'm going right now. ส่วนที่เหลือเขาก็จะได้คิวของวันพรุ่งนี้นะฮะแต่เขาตัวผมก็ไปก่อนเลยวันนี้เลยนะฮะ But I'm dressed like I'm ready to go to Hawaii. แล้วผมเนี่ยนะฮะแต่งตัวพร้อมไปฮาวายเต็มที่เลยนะฮะ So I've got my khaki shorts, กางเกงกากีขาสั้นเลยนะฮะ like a T-shirt that says Beach Life or something. ก็เป็นคาดเสื้อทีเชิ้ตเลยนะคาดอกเลยนะว่าชีวิตชายหาดนะฮะ Flip flop. แล้วก็ใส่รองเท้าแตะนะฮะ And when I'm on the plane, they ask, do we have? We actually have like a seat, and for balance, for weight purposes, we need somebody like a male, like 180 pound, male that will move to the first class. แล้วก็ในไฟลท์นะครับปรากฏว่าเขาบอกว่าเนี่ยมันมีเรื่องการบาลานซ์น้ำหนักของที่นั่งนะก็เลยจะต้องมีการย้ายที่นั่งของคนคนหนึ่งที่น้ำหนักเท่านี้เนี่ยต้องขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปนั่งที่ first class But yeah, right. ก็ตามนั้นเลยนะฮะ But they look at my wardrobe. แต่เมื่อเขามองที่การแต่งกายของผมปุ๊บเนี่ย Sorry, sir. โทษนะครับ Must have some
be dressed like ก็ this. ต้องแต่งตัวแบบนี้นะถึงจะไปนั่ง first class นะ Yeah, this is many airline that you cannot be in first class unless you're dressed nicely or you actually paid for the ticket. ก็ที่บางสายการบินนะมีระเบียบนะว่าต้องแต่งกายเฉพาะหรือคุณต้องจ่ายเงินอ่ะถึงจะได้นั่งแบบอย่างนั้นนะ So because of the way that I looked, because of my clothing, I had to stay in my economy seat. ฉะนั้นด้วยการแต่งกายของผมนะผมก็ต้องอยู่อีโคโนมีของผมชั้นประหยัดต่อไปนะ But here's the thing, I didn't complain about that แต่ปัญหาแต่มันอยู่ตรงนี้ครับคือผมไม่ได้บ่นเลยนะ because like that's perfectly acceptable when you're talking about commercial airline. เพราะว่าในแง่หนึงผมรับได้นะมันเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องปกติอะถ้าเราไปบินใช่ไหมฮะ But is that acceptable inside the church? แต่นั้นมันเป็นเรื่องที่รับได้ไหมครับในคริสตจักรของพระเจ้า Like what if, we just kind of like there was somebody that stood outside and when people are coming in the morning, ถ้าสมมุติว่าในเช้าวันนี้นะขณะที่คนกำลังเดินเข้าโบสถ์กันเนี่ย what if we just kind of said, okay, all the people that have some ragged clothing or shorts or blue jeans, you guys, you go sit in the balcony or you sit in the back. ก็อย่างเช่นถ้าบอกว่าคนไหนมีเสื้อผ้าขาสั้นหรือใส่กางเกงยีนสีน้ำเงินนะต้องไปนั่งชั้นที่2นะครับ You guys who are in the suits and the tie and the dress pants, แล้วก็สำหรับคนที่ใส่กางเกงสแลกใส่สูทใส่เนคไท you guys can sit in the front or in the middle and here's a welcome drink and here's some snacks. คนเหล่านี้ไปนั่งข้างหน้าเลยแล้วมีเครื่องดื่มต้อนรับด้วยนะครับพร้อมกับของว่าง It would be crazy, right? คงเป็นเรื่องที่ประหลาดมากนะครับ If you were in the suit, maybe you're like, I'm coming to this church every week. ถ้าคนใส่สูทก็บอกว่าเนี่ยมาโบสถ์นี้ทุกสัปดาห์ดีกว่าใช่ไหมฮะ But if not, you're like, I'm never going back to that ถ้า place. คุณไม่ได้ใส่สูทวันนั้นคุณก็บอกว่าไม่มาแล้วโบสถ์นี้ใช่ไหมครับ So James says this is the exact kind of problem that they had in the first century แล้ว church. ยากอบบอกว่านี่เป็นปัญหาที่มีตั้งแต่คริสตจักรยุคแรกแล้วครับผม People that might be wearing gold, ก็คนที่สวมทองใช่ไหมฮะ people that, visibly you can tell that they have more wealth than the others, คือมันก็จะมีบางคนที่คุณดูก็รู้ว่าเขารวยกว่าคนอื่น and treating them differently based on how wealthy they are or what their status is. คือถ้าเกิดเราไปประพฤติต่อคนเหล่านั้นเพราะสถานะหรือเพราะเงินของเขาอ่ะ And again, most of us think, well, we don't do this. แล้วเราทุกคนส่วนใหญ่ก็คิดว่าตัวเองไม่ทำนะ I'm not like more hospitable or more kind or more gracious or more considerate because of these factors. คือเราอาจจะคิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ใจดีกับบางคนมากกว่าเดิมไม่ได้ดีกับเขามากกว่าเดิมเพราะสิ่งเหล่านี้นะ But you have to consider like all the possible factors. แต่เราจะต้องมองภาพกว้างนะครับแบบคิดให้ถี่ถ้วนนะ Do we treat people differently because of the skin color? เราประพฤติแตกต่างกับคนอื่นต่างกันเพราะผิวสีของเขาหรือเปล่า Or because of the age? หรือเพราะอายุหรือเปล่า Because of their gender? เพราะเพศของเขาหรือเปล่า Because of like how they came? Did they come on a motorbike or a bus or a car? ว่าเขามายังไงเขาขับมอเตอร์ไซค์นั่งรถเมล์หรือขับรถมาหรือเดินมาหรือเปล่า We assess other people's worth and other people's value based on all of these various factors. คือเรามักจะประเมินและตีราคาคนเนี่ยโดยใช้ปัจจัยต่างๆเหล่านี้ So when you consider all of that, do you think you ever play favorites? แล้วเมื่อเราได้พูดถึงทั้งหมดเหล่านี้แล้วพี่น้องคิดว่าพี่น้องเคยลำเอียงไหมครับ I certainly do. ผมเคยนะครับ I've definitely done this both inside the church and out in the world. คือผมเนี่ยทำทั้งในโบสถ์และนอกโบสถ์เลยนะฮะ But here's James saying, if you're doing that, it's not just rude. แล้วยากอบกำลังบอกเราว่าคนที่ทำแบบนี้นะมันไม่ใช่แค่ไม่สุภาพนะฮะ You don't just have bad มัน manners. ไม่ใช่แค่การคนไม่มีมารยาทไม่ใช่แค่ไม่มีมารยาทนะฮะ This isn't just some minor problem that you have. และนี่ไม่ใช่เป็นปัญหาแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ He actually calls it evil, ยากอบบอกนี่เป็นความชั่วเลยนะ right? He says that we're playing the role of a judge. ยากอบกำลังบอกว่าคุณเนี่ยกำลังทำหน้าที่ของการเป็นผู้พิพากษา And that we're actually not even judging fairly. และคุณก็ไม่ใช่เป็นผู้พิพากษาที่ยุติธรรมซะด้วยสิ
Because judges consider evidence, not outward เพราะ appearances. ว่าผู้พิพากษาที่แท้จริงแล้วเขาต้องชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานไม่ใช่สิ่งที่เห็นจากภายนอก Like that would be a pretty crazy court. Like if you just walked in and the judge was like, I don't like your outfit, you're guilty. มันคงเป็นศาลที่ประหลาดมากนะถ้าเดินเข้าไปสู้ความกันแล้วศาลบอกว่ามันไม่ชอบการแต่งตัวของคุณแพ้เลย I don't like your accent, you're guilty. ผมไม่ชอบสำเนียงคำพูดของคุณเลยแพ้ I don't like the way you do your hair, ผมไม่ช guilty. อบทรงผมของคุณเลยแพ้ Right? I don't like your shoes. ผมไม่ชอบรองเท้าของคุณ Right? Like and we can do this. แต่เรากลับทำแบบนี้นะฮะ And James is trying to tell us how wrong it is. แล้วยากอบกำลังจะชี้ให้เราเห็นว่ามันผิดมาก Because I think most of us, we're doing this all the time and we're not even conscious of it. เพราะว่าเราทั้งหลายทำมันตลอดจนเราไม่รู้ตัวอีกต่อไปแล้วว่าเรากำลังทำมันอยู่ But who are we to make distinctions when God Himself didn't make distinctions? คือเราเป็นใครครับที่จะไปตัดสินหรือพิจารณาคนแบบนั้นในขณะที่พระเจ้ายังไม่ทำเลย And if we're ever separating people into categories and treating them differently based on those categories, และถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มแบ่งชั้นวรรณะหรือจัดกลุ่มคนเป็นประเภทต่างๆเนี่ย we need to remember what Paul said in Romans 5. เราจะต้องจำและคิดถึงสิ่งที่เปาโลได้สอนนะครับในโรมบทที่ In Romans 5, verse 6 through 5 ในโรมบทที่ 5 นะครับในข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 8 นะครับบอกว่าขณะเมื่อเรายังขาดกำลังพระคริสต์ก็ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อช่วยคนบาปในเวลาที่เหมาะสม ไม่มีใครใคร่จะตายเพื่อคนตรงแต่บางทีมีคนอาจตายเพื่อคนดีก็ได้ แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลาย คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา 8. We were all equally sinful. เราทุกคนนะบาปเหมือนกันทุกคน We're all weak. We're all ungodly. เราต่างอ่อนแอและต่างไม่มีพระเจ้า So there's nobody that any of us can point to and say, well, he was so great and he lived such a moral life that he was worth dying for. ฉะนั้นจึงไม่มีใครสามารถยกมือแล้วบอกว่าผมเนี่ยมีชีวิตที่ดีมากและเหมาะสมคู่ควรที่พระเยซูจะตายเพื่อผม But that guy, no, he wasn't worth dying for at all. แต่คนนั้นเนี่ยไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ Right? Like we were all the same. เราทุกคนเหมือนกัน The beautiful and boundless love of God saves us all equally. ความรักที่สวยงามและไร้ขีดจำกัดของพระเจ้าเนี่ยได้มีให้กับเราทุกคนเสมอกัน And so this is how we should see ourselves and we should see others. นี่เป็นมุมมองที่เราควรจะมองทั้งตัวเราเองแล้วก็มองคนอื่นด้วยนะครับ Not as people on some sort of hierarchy. คือเราไม่ควรจะมีชั้นต่างๆสำหรับกลุ่มคนแต่ละกลุ่ม We shouldn't look at the world as a ladder เราไม่ควรมองโลกนี้ในเชิงบันไดนะครับ and say, well, this person's up here and this person's down here. ว่าคนหนึ่งอยู่ชั้นนี้อีกคนหนึ่งอยู่ชั้นนี้ We should look at everybody and say, this is somebody made in the image of God. เราต้องมองทุกคนว่าคนเนี้ยเขาถูกสร้างขึ้นมาตามพระฉายาของพระเจ้า They might not look like me เขาอาจจะดูไม่เหมือนฉัน or think like หรือ me คิดไม่เหมือนฉัน or speak like หรือ me. พูดไม่เหมือนฉัน They might not live in the same kind of house that I live เขาอาจ in. จะอยู่บ้านคนละแบบกับที่ฉันอยู่ They might ride the aircon bus or the red bus เขาอาจจะนั่งรถแถวแดงหรือนั่งรถเมล์ติดแอร์ or the Song Tao or the Sky Train. 2 แถวหรือรถไฟฟ้ามหานคร But we're all equal. แต่เราก็เท่าเทียมกันหมดนะครับ And I need to treat everybody the same as I want them to treat me. คือเราอยากจะปฏิบัติต่อทุกคนให้เสมอกันแล้วก็อยากให้ทุกคนปฏิบัติกับเราเสมอกันด้วยเหมือนกัน So in this regard, James continues back to James in verse 5. แล้วก็กลับมาในข้อที่ 5 นะครับยากอบก็สอนต่อเลยนะครับบอกว่าพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงฟังเถิดพระเจ้าไม่ได้ทรงเลือกคนยากจนในโลกนี้ ให้เป็นคนมั่งมีในความเชื่อ และให้เป็นผู้รับมรดกแผ่นดินซึ่งพระองค์ได้ทรงรักษาไว้ แก่ผู้ที่รักพระองค์ไม่ใช่หรือ So yeah, he says, who has God chosen? พระยากอบกำลังถามนะว่าพระเจ้าเลือกใคร Who are the heirs? ใครเป็นทายาท It's the poor, it's the lowly, it's the people that are vulnerable. คือพระเจ้าเนี่ยได้เลือกคนที่ยากจนต่ำต้อยและคนที่ดูเหมือนอ่อนแอนะ So, you know, we just
think we're running out of time, but the main point of what James is saying here คือเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับแต่ว่าคือประเด็นหลักของยากอบเลยนะครับ is again that we don't divide, ว่าเราไม่แบ่งแยก that we don't in the world this is what you do. เพราะว่าในโลกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนทำ In the world, I think, like for any of us, especially that were raised outside the church, ก็สำหรับเราทั้งหลายที่โตมานอกคริสตจักรนะ life is competition. คือชีวิตเป็นการต่อสู้นะเป็นการแข่งขันตลอด And in life, you're just trying to get ahead, and you compare yourself to everyone else. คือในชีวิตข้างนอกนะครับเราแข่งขันตลอดเราพยายามจะนำหน้าคนอื่นให้ได้ตลอดเราพยายามจะสำเร็จกว่าเขาตลอด And you get your self-esteem and your confidence and your self-worth by saying, well, I'm a little bit better than him. แล้วเรามักจะให้คุณค่าตัวเองหรือเห็นคุณค่าของตัวเองจากการเปรียบเทียบและเห็นว่าเราดีกว่าคนอื่น I'm a little smarter than her. ฉันฉลาดกว่าคนนั้นน่ะ I have a little bit more money. ฉันมีเงินมากกว่าคนนั้นน่ะ Better job. ฉันงานดีกว่าคนนั้น Better looks. ฉันหน้าตาดีกว่า Right? And we're looking at all these different ways that we can compare ourselves. คือเรามักจะมองแล้วก็เปรียบเทียบในสิ่งที่เราพยายามคือเราเปรียบเทียบมันทุกอย่างนะครับ And this is the most like ungodly thing we can do. และนี่เป็นสิ่งที่อยุติธรรมหรือไม่เหมาะสมกับลักษณะของพระเจ้าที่สุดอย่างหนึ่งที่เราจะทำได้ Our self-worth, like the greatest way to say I'm worth something. เพราะว่าคุณค่าของตัวเรา ก็คือว่าวิธีการที่เราจะบอกว่าเรามีคุณค่าเนี่ย It's not to point to my achievements and say because I did this and because I did that, like I have great value. มันไม่ได้มาจากการที่เราทำสิ่งนั้นสำเร็จหรือว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะ The greatest thing that all of us can point to and say I have great value because of สิ่งที่เราทั้งหลายควรจะถือเป็นคุณค่าที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา is the cross. ก็คือไม้กางเขน I must have great value because God loved me this much. ฉันต้องมีคุณค่ามากสิเพราะพระเจ้าได้รักฉันมากขนาดนี้ That's what gives all of us value. Like God sent His Son to a cross to die for all of us. ฉันต้องมีคุณค่ามากขนาดไหนนะที่พระเจ้าจะต้องส่งพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาตายเพื่อฉันและคนอย่างฉันอีกมากมาย So James is saying we have to turn that around, and instead of comparing and labeling, ยากอบบอกว่าเราต้องพลิกเลยนะฮะเราเลิกเปรียบเทียบเราเลิกตีค่าคนนะ what I have to realize about my neighbors and my co-workers and my fellow students, ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนของเราเพื่อนบ้านของเราเพื่อนร่วมงานของเรา what's true about my worth is true about their worth. คุณค่าของตัวฉันกับคุณค่าของตัวของเขาเนี่ย They don't know maybe what Jesus did for them yet, วันนี้เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าพระเยซูทำอะไรเพื่อเขา but they're still people that Jesus died แต่พว for, กเขาก็เป็นคนหนึ่งที่พระเยซูได้ตายแทนเขาเหมือนกัน right? And so I want you to just think about, that's all we have time for, but just think about what are some ways that you might be showing favoritism in your life. ก็อยากจะให้ใช้เวลาสักครู่นะครับลองคิดดูนะครับว่าเราลำเอียงยังไงบ้างในชีวิตของเรา What are some things that you and I need to stop doing? อะไรบ้างที่เราต้องเลิกท Are there some people that we want to impress more than others? ำมีใครไหมที่เราอยากจะให้เขาประทับใจเรามากกว่าคนอื่น Are there some people and we want them to have a higher view of us than other people? ๆมีใครไหมที่เราอยากจะให้เขามองเราดีกว่าให้เขามองคนอื่น Are there some people that walk into this church and we want to serve them more than this other person that walks มี in? ใครไหมที่เดินเข้าประตูโบสถ์นี้มาแล้วเรารู้สึกเราอยากรับใช้คนนี้มากกว่าคนอื่น Or do we see everyone หรือเรามองเห็นทุกคน and we're like, I just want to love you with the love of Christ. แล้วคิดกับทุกคนที่เดินเข้ามาว่าผมอยากจะรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า I just want to serve you and be there for you and listen to you. ผมอยากจะรักคุณผมจะอยากอยู่ตรงนี้เพื่อคุณและผมอยากจะรับใช้คุณ And
and I don't care about what I get out of it. แล้วผมไม่สนด้วยว่าผมจะได้อะไร I think those are the two things that we need to really think about นั่นเป็น2 สิ่งนะครับที่เราควรจะคิดด้วยกัน and work on in our own lives. แล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตของเรา All right, let's pray. อธิษฐานด้วยกันนะครับ Father, พระบิดาเจ้า you are holy and mighty, พระองค์ทรงบริสุทธิ์และยิ่งใหญ่ and you are impartial. และพระองค์ไม่ลำเอียง And if you were not impartial, และเมื่อพระองค์ไม่ลำเอียง all of us would be doomed. ถ้าพระองค์ลำเอียงเราทั้งหลายคงพินาศ So we're so thankful that you did not play favorites, ฉะนั้นเราจึงขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง that you have loved us in spite of who we are. แต่พระองค์กลับได้รักเราถึงแม้ว่าเราเป็นคนอย่างเราเป็น So Father, I just pray that we are able to do the same thing, ข้าพระองค์จึงอธิษฐานขอช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายทำเหมือนกัน to stop dividing people up into categories, เลิกแบ่งประเภทของคน to stop treating people based on what we think we will get out of it, เลิกประพฤติต่อคนอื่น คิดว่าจะได้อะไรกลับมา to just lay aside all the ways that we looked at people before we knew you. แต่ว่าแล้วก็เลิกทิ้งมุมมองต่างๆ ที่เราเคยมองก่อนที่เราจะได้รู้จักกับพระองค์ And to, from here on out, to just look at all people as people that are made in your image, แต่จากนี้ไปเราจะมองทุกคนด้วยสายตาที่เห็นเขาถูกสร้างในพระฉายของพระองค์ as people that were worth dying on the cross for. เป็นคนที่มีค่าพอจนพระองค์ยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเขา Help us to do that inside the church, ขอช่วยเราทำแบบนี้ทั้งในคริสตจักร inside the workplace, ในที่ทำงานของเรา wherever we find ourselves. หรือไม่ว่าเราไปอยู่ที่ไหนก็ตาม Pray this in Jesus' ถาม name. ด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า Amen. เจริญพรนะครับ